สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ในโลกตะวันตกหากกล่าวถึงเครื่องบินรบที่ผลิตมากที่สุดบางทีหลายคนอาจจะนึกถึง F-16 เป็นอันดับแรกอย่างไรก็ตามเครื่องบินรบที่ผลิตมากที่สุดคือ F-4 Phantom ซึ่งมีการผลิตถึงประมาณ 5,200 ลำ F-4 Phantom โดดเด่นที่รูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ F-15 และมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่น่าประทับใจได้รับการประเมินว่าเหนือกว่าเครื่องบินรบในยุคเดียวกันและได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2คลิปนี้เราเลยจะมาศึกษาเกี่ยวกับ F4 Phantom เครื่องบินรบที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดและได้ปกป้องน่านฟ้าของหลายประเทศมานานกว่า 60 ปีแตกต่างจากเครื่องบินอื่นๆ F4 Phantom มีเรื่องราวที่น่าสนใจตั้งแต่ชื่อเรียกและมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากรุ่นแรกของเครื่องบินคือ FH ซึ่งผลิตโดยบริษัท McDonnell โดยตัวอักษร FH นั้นบ่งบอกถึงเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัท McDonnell ในรุ่นแรกและในรุ่นต่อมาเช่น F2H และ F3H ก็บ่งบอกว่าเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3บริษัทแมคโดนัลด์มีธรรมเนียมในการตั้งชื่อเครื่องบินรบด้วยคำที่น่าสะพรึงกลัวและออกจะหลอนๆหน่อยเช่นแฟนทอมผีแบนชีวิญญาณร้องดีมอนปีศาจและวูดูไสยศาสตร์เมื่อชนะการประมูลเครื่องบินรบด้วยโมเดล F4H พวกเขาต้องตั้งชื่อใหม่โดยทั้งกองทัพเรือและแมคโดนัลด์เคยพิจารณาชื่อซาตานและมิทาแต่เมื่อชื่อเหล่านี้กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงพวกเขาจึงกลับไปใช้ชื่อแฟนทอมซึ่งเคยใช้มาก่อนหน้านี้ทีนี้มาดูเบื้องหลังของการพัฒนากันค่ะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุคของเครื่องบินไอพ่นเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงนี้บริษัทแมคโดนัลด์ได้สร้างเครื่องบินลำแรกที่กองทัพเรือใช้งานนั่นก็คือ FH-1 Phantom อย่างไรก็ตามเนื่องจากสมรรถนะและอาวุธไม่ได้โดดเด่นกว่าเครื่องบินรบใบพัดรุ่นก่อนๆจึงถูกปลดประจำการภายในไม่กี่ปีดังนั้นบริษัทแมคโดนัลด์จึงพัฒนาโมเดลที่ 2 โดยเพิ่มขนาดและปรับปรุงความเร็วและระยะการบินให้มากนั่นคือ F2H Banshee F2H ได้รับการผลิตถึงเกือบ 900 ลำและถูกนำไปใช้ในสงครามเกาหลีด้วยหลังจากได้สะสมประสบการณ์ในการพัฒนาเครื่องบินรบในปี 1949 แมคโดนัลด์จึงพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่โดยใช้เป็นโมเดลที่ 3 นั่นก็คือ F3H Demon F3H ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเพียงเครื่องเดียวและเรดาร์ในรุ่นปรับปรุงยังได้ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ทำให้มีความสามารถในการโจมตีพิสัยไกลเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นบริษัทวางแผนพัฒนาโมเดลใหม่ F3HG โดยเพิ่มเครื่องยนต์เป็น 2 เครื่องและขยายขนาดลำตัวในปี 1952 เมื่อกองทัพเรือสหรัฐเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงแมคโดนัลด์ได้เสนอ F3H Super Demon ซึ่งเป็นการปรับปรุงมาจาก F3H โมเดลนี้ประยุกต์ใช้แนวคิดโมดูล่าเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายแต่กลับแพ้กับ F8U Crusader ที่นำเสนอโดยบริษัท Watt อย่างไรก็ตามในปี 1955 เมื่อเริ่มมีการใช้ F8U ซึ่งได้รับเลือกเป็นเครื่องบินรบของกองทัพเรือรุ่นถัดไปหลังจากนั้นกองทัพเรือสหรัฐได้เริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นต่อไปอีกครั้งเหตุผลในการเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินรบใหม่นั้นเป็นเพราะในทศวรรษ 1950 อัตราการพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเริ่มเข้ามาสู่ช่วงการพัฒนาที่เป็นระบบและทรงตัวทำให้เครื่องบินรุ่นล่าสุดกลายเป็นรุ่นเก่าในเวลาอันสั้นกองทัพเรือสหรัฐมีเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน A4 Skyhawk และเครื่องบินรบระยะประชิด F8 Crusader อยู่แล้วจึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินรบสกัดกั้นกองเรือที่สามารถใช้งานได้ทุกสภาพอากาศข้อกำหนดของกองทัพเรือสหรัฐประกอบด้วยความเร็วเกิน 2 มัคมีเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะการบินสูง 460 กิโลเมตรความสามารถในการลาดตระเวนและต่อสู้พร้อมกันบริษัทวอลเสนอ F8U3 ซึ่งเป็นการพัฒนามาจาก F8Uส่วนแมคโดนัลด์ซึ่งเคยแพ้มาก่อนได้ดัดแปลงการออกแบบเดิมเป็นเครื่องบินรบครอบคลุมทุกภารกิจโดยเพิ่มจำนวนจุดยึดอาวุธเป็น 11 จุดออกแบบปีกหลังด้วยมุม 45 องศาเพื่อเพิ่มความเร็วให้สูงนอกจากนี้ยังได้ติดตั้งเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประสิทธิภาพสูงพร้อมได้ถอดปืนใหญ่ออกและติดตั้งขีปนาวุธ Sparrow แทนอีกทั้งยังออกแบบช่องรับอากาศใหม่เพื่อให้สามารถทำความเร็วสูงสุดเกิน 2 มัคได้
และเนื่องจากความเร็วสูงสุดที่เพิ่มขึ้นจึงมีการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ J65 มาเป็นเครื่องยนต์ J79 ที่มีกำลังขับสูงกว่าพร้อมเสนอรุ่นใหม่ในชื่อ F4H ในการทดสอบทั้ง2โมเดลที่สมรรถนะใกล้เคียงกันการทดสอบในเดือนธันวาคม1958ได้ตัดสินชี้ค่ะโดย F4H ของ McDonnell ได้รับคะแนนสูงกว่าในด้านความสามารถในการสกัดกั้นครอบคลุมทุกสภาพอากาศมีเสถียรภาพในการบินและความสามารถในการสนับสนุนการโจมตีจึงได้รับการคัดเลือกและชื่อ F4 Phantom เกิดขึ้นเมื่อปี 1962 เมื่อมีการรวมระบบการตั้งชื่อเครื่องบินรบของกองทัพเรือ กองทัพบกและกองทัพอากาศโดยเปลี่ยนจาก F4H1 เป็น F4 แม้จะเป็นเครื่องบินประจำกองทัพเรือแต่ขนาดของ F4 Phantom กลับค่อนข้างใหญ่ซึ่งทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกประหลาดใจเหตุผลที่เครื่องบินประจำเรือมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเพราะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตและขีปนาวุธได้พัฒนาขึ้นทำให้มีความเสี่ยงจากการโจมตีพิสัยไกลมากขึ้นจึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินที่สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากระยะไกลเพื่อป้องกันกองเรือเพื่อตอบสนองความต้องการนี้จึงต้องเพิ่มปริมาณเชื้อเพลิงและอาวุธรวมถึงขนาดที่เพียงพอต่อการติดตั้งเรดาร์สมรรถนะสูงนอกจากนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต J79GE ที่ติดตั้งบน F4 Phantom นั้นมีขนาดค่อนข้างใหญ่และหนักซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลำตัวเครื่องบินต้องขยายขนาดตามไปด้วย F4 ได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงยาวโดยการวางเครื่องยนต์ต่ำในลำตัวเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมันภายในและปริมาณอากาศที่เข้าสู่ช่องอากาศการออกแบบนี้ยังถูกนำไปใช้กับเครื่องบินรบของ McDonnell ในช่วงเวลาเดียวกันรวมถึง F101 ที่พัฒนาสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐปีกหลักของ F4 มีลักษณะพิเศษคือตรงปลายปีกงอสูงขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการทดสอบในอุโมงค์ลมเพื่อแก้ปัญหาความไม่เสถียรด้านข้างโดยเดิมทีต้องปรับมุมปีกทั้งหมดแต่เนื่องจากยากต่อการออกแบบใหม่ที่ส่วนในของปีกจึงเลือกวิธีปรับเปลี่ยนปลายปีกขึ้น12องศาแทนเหตุผลหนึ่งที่ปีกหลักของ F4 ถูกติดตั้งด้านล่างของลำตัวคือเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของระบบล้อลงจอดเนื่องจากเครื่องบินประจำเรือมีระยะลงจอดสั้นจึงต้องรับแรงที่ระบบล้อค่อนข้างมากนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ยากต่อการออกแบบปีกส่วนในใหม่อีกคุณลักษณะเด่นคือปีกหางที่เอียงลงด้านล่างการออกแบบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้บังท่อไอเสียและลดผลกระทบจากการไหลของอากาศที่มุมปะทะสูงโดยส่วนหางของเครื่องบินทั้งหมดถูกเลื่อนเพิ่มทำมุม23องศาการออกแบบเพื่อเพิ่มเสถียรภาพที่มุมปะทะสูงอีกอย่างคือการใช้การออกแบบเขี้ยวสุนัขที่ปลายปีกหลักในการออกแบบนี้จะทำให้เกิดกระแสอากาศเกิดการหมุนวนและการหมุนวนนี้กลับช่วยให้อากาศไหลได้ราบลื่นขึ้นส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวกระทันหันและสมรรถนะในการขึ้นลงของเครื่องบินข้อดีที่สุดของ F4 คือพลังขับและการตอบสนองที่ทรงพลังแม้จะมีขนาดลำตัวใหญ่และน้ำหนักสูงสุดที่ขึ้นบินถึง 27,000 กิโลกรัมแต่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 2.23 มัคและมีอัตราการไต่ระดับขึ้นที่210เมตรต่อวินาทีซึ่งถือว่ามีอัตราการส่งกำลังที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับน้ำหนักด้วยเหตุนี้ F4 Phantom 2 จึงได้รับการประเมินว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าและออกจากการต่อสู้กับศัตรูได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการของนักบินนอกจากนี้ยังมีการตอบสนองต่อการบังคับควบคุมที่ยอดเยี่ยมสามารถเพิ่มกำลังขับของเครื่องยนต์ไปยังจุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็วด้วยความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็วนี้ทำให้เราเห็นเหตุการณ์ที่เครื่องบิน F4 ลำหนึ่งกำลังลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Midway และพลาดการเกี่ยวสายเคเบิลหยุดเครื่องขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงานที่รอบต่ำสุดแต่เครื่องบินก็สามารถเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ไปยังจุดระดับสูงสุดได้ทันทีช่วยให้หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้อย่างหวุดหวิดความสามารถในการไต่ระดับขึ้นอย่างรวดเร็วของ F4 ได้สร้างสถิติโลกมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่ช่วงที่ทำการพัฒนาในปี 1961 สามารถบันทึกเวลาการเข้าถึงระยะ 3,000 เมตรในเวลา 34.523 วินาทีระยะ 20,000 เมตรในเวลา 178.5 วินาทีและระยะ 30,000 เมตรในเวลา 371.43 วินาทีในขณะเดียวกันกองทัพอากาศสหรัฐก็กำลังพิจารณาเครื่องบินรบรุ่นใหม่โดยตรวจสอบ F106 Delta Dash และ F4 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโรเบิร์ตแมคนามาราได้สั่งให้กองทัพอากาศกองทัพเรือและกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐหาแนวทางในการใช้เครื่องบินรบร่วมกันซึ่งนำไปสู่การพัฒนาเวอร์ชัน F4B สำหรับกองทัพเรือ
โดยเน้นความสามารถในการสกัดกั้นและเวอร์ชัน F4C สำหรับกองทัพอากาศซึ่งเน้นความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดังนั้น F4 Phantom จึงถูกส่งมอบให้กับกองทัพเรือสหรัฐในปี 1961 และได้รับการนำไปใช้ร่วมกับกองทัพเรือ กองทัพอากาศและกองทัพนาวิกโยธินจนกระทั่งปลดประจำการในปี 1996 กลายเป็นแพลตฟอร์มแรกที่ใช้ร่วมกันทั้ง 3 เหล่าทัพของสหรัฐด้วยเหตุนี้เองทำให้ F4 จึงถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆของเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 20 โดยได้รับการพิสูจน์ความสามารถในการรบทั้งทางอากาศและทางทะเลและได้รับการส่งออกไปยังหลายประเทศและได้รับความนิยมจากนักยุทธศาสตร์ทหารทั่วโลกได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถเหนือชั้นผ่านสงครามเวียดนามสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 3 และ 4 สงครามอิหร่านอิรักและสงครามอ่าวเปอร์เซีย F4 เป็นเครื่องบินรบแบบ2ที่นั่งที่ถูกพัฒนาขึ้นตามความต้องการของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อใช้ป้องกันทางอากาศให้กับกองเรือโดยมีลักษณะเด่นคือการจัดวางนักบินโดยมีนักบินนั่งที่เบาะหน้าและนายทหารควบคุมเรดาร์การสกัดกั้นนั่งที่เบาะหลังเพื่อลดภาระงานของนักบินโดยเฉพาะในรุ่น Phantom 2 ได้ติดตั้งเรดาร์ Pulse Doppler ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นนอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุไทเทเนียมทั่วทั้งตัวเครื่องทำให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทานอีกทั้งมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่สูงถึง 8,480 กิโลกรัมยังมีจุดเด่นที่สุดคือถูกออกแบบให้เน้นการรบด้วยขีปนาวุธตั้งแต่แรกสามารถรวมระบบขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีและไม่นำวิถีแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ได้อย่างครบถ้วนในทางกลับกันจุดอ่อนที่มักจะถูกระบุของ Phantom 2 คือความคล่องตัวแต่ตั้งแต่รุ่น F4E เป็นต้นมาได้เพิ่มชายหน้าปีกทำให้ความคล่องตัวดีขึ้นอย่างมากแม้ในความเร็วสูงสุดและในส่วนของข้อบกพร่องเรื่องการปล่อยควันดำจำนวนมากจากเครื่องยนต์ J79 ซึ่งทำให้สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายก็ได้รับการแก้ไขโดยใช้เครื่องยนต์ J79GE10A ที่ติดตั้งในรุ่น F4S ซึ่งมีการเผาไหม้แบบปราศจากควันอย่างไรก็ตามจุดด้อยที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็คือการไม่มีปืนใหญ่ติดตั้งในตัวเครื่องการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้เกิดจากแนวคิดการสู้แบบทางอากาศโดยใช้ขีปนาวุธและไม่ได้พิจารณาการติดตั้งปืนใหญ่มาตั้งแต่แรกขั้นตอนการพัฒนาด้วยเหตุผลว่าหากติดตั้งปืนใหญ่ในตัวเครื่องแรงสะท้อนจากการยิงอาจส่งผลกระทบทางลบต่อระบบเรดาร์โดยเฉพาะในช่วงเริ่มแรกของสงครามเวียดนามขีปนาวุธใช้การติดตามความร้อนหรือนำวิถีด้วยเรดาร์มีความน่าเชื่อถือต่ำส่งผลให้เครื่องบิน Phantom 2 ที่ไม่มีปืนใหญ่ต้องได้รับความเสียหายอย่างมากในการต่อสู้ทางอากาศกับเครื่องบินมิกของกองทัพเวียดนามนอกจากนี้เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์ระบุฝ่ายของเป้าหมายแม้จะโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลก็ยังจำเป็นจะต้องเข้าใกล้เพื่อการระบุฝ่ายและเมื่อเข้าใกล้แล้วระยะห่างมักจะสั้นเกินกว่าที่จะใช้ขีปนาวุธฟันคอมหรือไซเวนเดอร์ทำให้ต้องสู้ระยะประชิดแม้ว่ากองทัพอากาศสหรัฐจะเริ่มติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 20 มม. ให้กับเครื่องบิน F4C ตั้งแต่ปี 1965 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการยิงแต่เนื่องจากเครื่องบิน F4C ไม่มีระบบคอมพิวเตอร์คำนวณการยิงและแรงต้านของอากาศที่เกิดขึ้นระหว่างการบินส่งผลให้ความแม่นยำในการยิงลดลงดังนั้นในรุ่น F4E จึงได้มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 20 มม. ไว้ภายในลำตัวเครื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงและความแม่นยำสำหรับที่นั่งด้านหลังมีชื่อเสียงในเรื่องทัศนวิสัยที่แย่มากจนทำให้เกิดอาการกลัวที่แคบได้ซึ่งเป็นผลมาจากการออกแบบที่ไม่ได้คำนึงถึงการต่อสู้ในระยะไกลและมุ่งเน้นการลดแรงต้านของอากาศขณะบินด้วยความเร็วสูงจนในที่สุดต้องออกแบบหลังคาห้องนักบินใหม่หลังจากผ่านการใช้งานจริงนอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องบินเองด้วยเช่นในบางกรณีเครื่องสูญเสียการควบคุมระหว่างการบินด้วยความเร็วสูงเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของ F4 Phantomทางกองทัพอากาศสหรัฐจึงได้ร้องขอให้บริษัท McDonnell ทำการอัปเกรดครั้งใหญ่และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ F4E Phantom รุ่นปรับปรุงนี้เองความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดของ F4E กับ Phantom รุ่นก่อนหน้าคือส่วนจมูกของเครื่องบินจากเดิมที่มีรูปทรงทื่อๆกลับกลายเป็นรูปทรงที่คล่องตัวและยาวเรียวขึ้นเหตุผลที่ทำให้จมูกเครื่องบินออกแบบให้ดูคล่องตัวขึ้นเนื่องจากการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ AN/APQ-120 ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเรดาร์นี้สามารถมีขนาดเสาอากาศเล็กลงแต่ยังคงมีประสิทธิภาพตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐ
ที่ด้านล่างของจมูกเครื่องบินที่ยาวเรียวขึ้นนี้ได้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 20 มม. ที่จริงแล้วในปี 1961 บริษัทแมคโดนัลด์เคยเสนอแฟนทอมที่ติดตั้งปืนใหญ่แบบติดตั้งคงที่ให้กับกองทัพอากาศสหรัฐแต่กองทัพอากาศได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ส่งผลให้ต้องจ่ายราคาแพงในสงครามเวียดนามกองทัพเรือสหรัฐได้พัฒนา F-4J ผ่านการอัปเกรดโดยใช้เรดาร์ AN/APG-59 ซึ่งมีขนาดเท่าเดิมแต่มีพลังมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้งปืนใหญ่คงที่สำหรับการต่อสู้ในระยะใกล้ดังนั้นเมื่อมองจากระยะไกลจึงดูไม่แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่าง F-4B มากนักเรดาร์ AN/APG-59 นั้นถูกเลือกโดยกองทัพเรือสหรัฐเนื่องจากสามารถตรวจจับเครื่องบินที่บินต่ำใกล้พื้นดินได้ดีกว่าเรดาร์รุ่นก่อนหน้าซึ่งเป็นเพราะในช่วงนั้นเรดาร์ยังไม่สามารถแยกสัญญาณสะท้อนจากเครื่องบินศัตรูและสัญญาณสะท้อนจากพื้นดินได้อย่างชัดเจนในสงครามเวียดนามเครื่องบินมิกของเวียดนามเหนือมักใช้ยุทธวิธีบินต่ำใกล้พื้นดินและจะโผล่ขึ้นมาโจมตีอย่างกระทันหันใกล้กับเครื่องบินแฟนทอมหรือเครื่องบินรบของสหรัฐแล้วหลบกลับลงไปบินต่ำอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้สร้างความเสียหายได้อย่างมากมายทางกองทัพเรือสหรัฐจึงเชื่อว่าการใช้เรดาร์ AN/APG-59 จะช่วยเพิ่มโอกาสในการตรวจจับการโจมตีกระทันหันเช่นนี้ได้ดังนั้นจึงยอมสละการติดตั้งปืนใหญ่แบบคงที่แทนและมุ่งเน้นความสามารถในการค้นหาเครื่องบินที่บินต่ำเครื่องบินแฟนทอมในสงครามเวียดนามแสดงให้เห็นความสามารถในการเป็นเครื่องบินรบหลากหลายภารกิจโดยมีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินเหนือกว่าเครื่องบิน F-100 และ F-105 และมีความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศเหนือกว่าเครื่องบิน F-106 อย่างไรก็ตามปัญหาการไม่มีปืนใหญ่ติดตั้งกับสร้างความยากลำบากให้กับเครื่องบินรุ่นนี้ในสงครามเวียดนามเครื่องบินแฟนทอมสามารถทำลายเครื่องบินศัตรูได้ประมาณ107 ลำโดยอัตราการสูญเสียเริ่มแรกอยู่ที่1:3แต่ในช่วงปลายปี 1966 อัตราการสูญเสียลดลงเหลือ1:1เนื่องจากเครื่องบินแฟนทอมถูกทำลายเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามเมื่อมีการอัปเกรดในปี 1972 อัตราการสูญเสียก็กลับมาสูงถึง1:6เครื่องบินแฟนทอมได้รับการพัฒนาผ่านประสบการณ์จากสงครามนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบชั้นยอดประจำทศวรรษ 1970 และได้รับการส่งออกไปยัง 19 ประเทศจนกระทั่งปัจจุบันซึ่งเป็นเวลากว่า 60 ปีนับจากการผลิตเหตุผลที่เครื่องบินรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานเป็นเพราะความสามารถทางยุทธศาสตร์ที่สูงโดยสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้สูงสุด 7,022 ลิตรและบินได้นานกว่า 3 ชั่วโมงมีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายพิสัยไกลและติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล AIM-7 และพิสัยใกล้ AM-9 รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลพร้อมความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่น่าประทับใจต่อมา F-4E ได้รับการพัฒนาเป็นรุ่น F-4GY Weasel เพื่อทำหน้าที่สำหรับการปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยถอนปืนใหญ่ออกและติดตั้งอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งได้ถูกนำมาใช้ในสงครามอัลในทศวรรษ 1990 เพื่อทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักนอกจากนี้ยังมีการผลิตอีกหลายรุ่นอาทิ RF-4C สำหรับกองทัพอากาศ RF-4B สำหรับนาวิกโยธินและ RF-4E สำหรับการส่งออกทำให้แฟนทอมกลายเป็นเครื่องบินขายดีไปทั่วโลกและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ F4 Phantom เครื่องบินรบในตำนานที่เคยครอบครองน่านฟ้ามาแล้วแล้วท่านผู้ชมชอบเครื่องบินรบรุ่นไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ